เมื่อเอ่ยถึงญี่ปุ่นภาพจำของใครหลายคนคงหนีไม่พ้นเมืองที่สว่างไสวซูชิรสเลิศหรือวิถีแห่งซามูไรที่สง่างามแต่ภายใต้ฉากหน้าที่สวยงามและสงบเงียบนั้นกลับซ่อนเร้นไว้ด้วยพลังงานความร้อนระอุใต้พื้นพิภพที่พร้อมจะตื่นขึ้นมาได้ทุกเมื่อญี่ปุ่นตั้งอยู่บนวงแหวนแห่งไฟและเป็นบ้านของภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ถึง111ลูกซึ่งคิดเป็น10%ของภูเขาไฟทั่วโลกสำหรับคนที่นี่ภูเขาไฟจึงเปรียบเสมือนดาบสองคมเป็นทั้งเพื่อนบ้านอารมณ์แปรปรวนที่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมและเป็นเทพเจ้าผู้มอบลมหายใจแห่งชีวิตสำหรับชาวญี่ปุ่นแล้วพวกเขาเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่บนเส้นได้บางๆระหว่างการได้รับพรจากธรรมชาติและหายนะจากปีศาจติดตามทั้งหมดได้ในญี่ปุ่นดินแดนแห่งภูเขาไฟและลมหายใจจากเทพเจ้าโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับหากเราเดินทางลงไปที่ปลายสุดทางตอนใต้ของเกาะคิวชูเราจะพบกับซากุระจิมะภูเขาไฟที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางอ่าวคิงโกะที่นี่ไม่ได้เป็นเพียงภูเขาไฟที่สวยงามแต่คือหนึ่งในภูเขาไฟที่ขยันทำงานที่สุดในโลกในปี 2021 เพียงปีเดียวมีบันทึกการปะทุถึง145 ครั้งแต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่าสถิติทางธรณีวิทยาคือการที่ผู้คนกว่า 4,000 ชีวิตเลือกที่จะอาศัยอยู่ที่ตีนภูเขาไฟแห่งนี้ภาพที่แปลกตาสำหรับผู้มาเยือนแต่เป็นเรื่องปกติของที่นี่คือเด็กนักเรียนที่สวมหมวกกันน็อกเดินไปโรงเรียนไม่ใช่เพื่อแฟชั่นแต่เพื่อป้องกันศีรษะจากเศษหินพัมมิชและเท่าฐานที่อาจร่วงหล่นลงมาได้ทุกเมื่อทุกครัวเรือนจะมีกิจวัตรที่คนภายนอกอาจไม่เข้าใจนั่นคือการกวาดเก็บเท่าภูเขาไฟใส่ในถุงขยะสีเหลืองที่เทศบาลจัดเตรียมไว้ให้วิถีชีวิตที่นี่สะท้อนให้เห็นถึงการปรับตัวขั้นสูงสุดชาวเมืองคาโกชิมะที่อยู่ห่างออกไปเพียง 4 กิโลเมตรคุ้นเคยกับสิ่งนี้จนมีคำกล่าวว่าพวกเขาแทบไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยแม้ในวันที่มีฝุ่นจากเท่าฐานหนักมากเพราะมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจในชีวิตประจำวันย้อนกลับไปเมื่อปี 1914 ที่นี่เคยเกิดการปะทุครั้งใหญ่มวลลาวามหาศาลไหลออกมาเชื่อมเกาะซากุระจิมะเข้ากับแผ่นดินใหญ่เปลี่ยนภูมิศาสตร์ของพื้นที่ไปตลอดกาลที่ศาลเจ้าคุโรคามิเราจะเห็นยอดของเสาโทริอิที่โผล่พ้นพื้นดินขึ้นมาเพียงเล็กน้อยมันคือหลักฐานของความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวจากธรรมชาติลาวาและเท่าฐานจำนวนมหาศาลไหลบ่าลงมาฝังกลบหมู่บ้านและพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เดิมทีเสาโทริอิต้นนี้มีความสูงถึง3 เมตรแต่เท่าภูเขาไฟและลาวาได้ทับถมสูงขึ้นเรื่อยๆจนกลืนกินเสาหินขนาดใหญ่นี้จมหายไปเหลือเพียงส่วนยอดที่โผล่พ้นดินให้เราเห็นในปัจจุบันเหตุการณ์นั้นนำมาสู่สิ่งที่เรียกว่าคาโกชิมะโมเดลหรือแบบแผนการรับมือภัยพิบัติที่ซึมลึกอยู่ใน DNA ของชาวเมืองตั้งแต่ระบบเตือนภัยไปจนถึงการซ้อมอพยพที่เป็นเรื่องปกติเหมือนการทานข้าวและแม้ธรรมชาติจะดูโหดร้ายแต่ภูเขาไฟก็มอบของขวัญล้ำค่ากลับคืนมาดินภูเขาไฟที่อุดมสมบูรณ์ทำให้ที่นี่เป็นแหล่งปลูกหัวไชเท้าซากุระจิมะหัวไชเท้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งบางหัวนั้นหนักได้ถึง45 กิโลกรัมและส้มโคมิกังส้มลูกจิ๋วรสหวานจัดขณะที่วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ผูกพันกับน้ำพุร้อนอย่างแยกไม่ออกที่สวนสาธารณะนากิสะที่นี่มีบ่อแช่เท้าที่มีความยาวถึง100 เมตรมีอุณหภูมิคงที่ประมาณ40 องศาเซลเซียสตลอดทั้งปีซึ่งเปิดให้ใช้บริการฟรีประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถแช่เท้าที่นี่พร้อมกับทอดสายตามองดูภูเขาไฟซากุระจิมะที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้านี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าในความเกลี้ยกล่อมธรรมชาติยังคงให้คุณฝากไว้เสมอขยับขึ้นมาทางตอนกลางของเกาะคิวชูจังหวัดคุมาโมโตะเป็นที่ตั้งของภูเขาไฟอาโซะภูเขาไฟที่มีปากปล่องภูเขาไฟขนาดมหึมาหรือแคลดิล่าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกที่นี่ก็เต็มไปด้วยเรียวกังและโรงแรมที่มีชื่อเสียงด้านออนเซ็น
นักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาที่นี่เพื่อสัมผัสความผ่อนคลายในน้ำแร่ธรรมชาติในด้านจิตวิญญาณและความเชื่อณดินแดนแห่งนี้ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับภูเขาไฟไม่ได้ผูกพันกันด้วยความกลัวเพียงอย่างเดียวแต่ถูกยึดโยงไว้ด้วยความเชื่อทางจิตวิญญาณอันเก่าแก่ที่เรียกว่าซังคากุชินโคหรือความเชื่อเรื่องการบูชาภูเขาศาลเจ้าอาโศกที่มีประวัติยาวนานกว่า 2,000 ปีถูกสร้างขึ้นด้วยความเชื่อที่ว่าปากปล่องภูเขาไฟคือร่างอวตารของเทพเจ้าทาเคอิวัตสึโนะมิโคโตะผู้สร้างดินแดนแถบนี้ตำนานเล่าขานว่าในอดีตพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นทะเลสาบปิดจนกระทั่งเทพเจ้าทาเคอิวัตสึได้เตะผนังภูเขาจนแตกออกระบายน้ำออกไปจนกลายเป็นที่ราบอุดมสมบูรณ์เพื่อเป็นการขอบคุณเทพเจ้าชาวบ้านจึงจัดเทศกาลฮิฟุริชินจิหรือพิธีกรรมแกว่งไฟในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปีโดยชาวบ้านจะจุดไฟที่มัดฟางแล้วเหวี่ยงเป็นวงกลมสร้างภาพวงแหวนไฟที่งดงามท่ามกลางความมืดเพื่อต้อนรับเทพธิดาเข้าสู่ศาลเจ้าภาพของวงแหวนไฟที่ถูกเหวี่ยงท่ามกลางความมืดไม่ใช่เพียงความสวยงามทางสายตาแต่คือกุศโลบายอันแยบยลที่ช่วยให้ชุมชนดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับความเสี่ยงได้อย่างมีความหวังมันคือการเปลี่ยนความหวาดกลัวต่อไฟบรรลัยกันให้กลายเป็นความเคารพยำเกรงและการเฉลิมฉลองอย่างไรก็ตามหน้าประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นไม่ได้มีเพียงตำนานที่สวยงามแต่ยังจารึกบทเรียนที่ย้ำเตือนว่าเราไม่อาจเอาชนะธรรมชาติได้เหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนกที่สุดในยุคสมัยใหม่คือการปะทุของภูเขาไฟออนทาเกะเมื่อวันที่ 27 กันยายน ปี 2014 ในวันนั้นนักปีนเขาหลายร้อยคนกำลังเพลิดเพลินกับใบไม้เปลี่ยนสีที่งดงามแต่จู่ๆภูเขาไฟก็เกิดการระเบิดแบบฟรีเอติกหรือการระเบิดจากไอ้น้ำแรงดันสูงที่เกิดจากน้ำใต้ดินได้รับความร้อนกระทันหันโดยแทบไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าหินภูเขาไฟพุ่งออกมาเหมือนลูกกระสุนปืนขนาดใหญ่และเท่าฐานร้อนระอุพุ่งเข้าใส่ผู้คนโศกนาฏกรรมครั้งนั้นฆ่าชีวิตผู้คนไป63รายสิ่งที่น่าสลดใจและสะท้อนวิถีชีวิตยุคปัจจุบันได้ดีที่สุดคือรายงานที่ระบุว่าผู้เสียชีวิตกว่าครึ่งถูกพบในสภาพที่กำลังถือสมาร์ทโฟนที่มีรูปถ่ายเหตุการณ์การปะทุในวินาทีสุดท้ายภาพเหล่านั้นบ่งบอกว่าพวกเขาไม่รู้ตัวเลยว่าความตายกำลังคืบคลานเข้ามาจึงยังบันทึกภาพแทนที่จะวิ่งหนีเหตุการณ์นี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ญี่ปุ่นต้องทบทวนมาตรการความปลอดภัยและระบบเตือนภัยใหม่ทั้งหมดและหากย้อนกลับไปไกลกว่านั้นประวัติศาสตร์ยังจารึกความโหดร้ายของภูเขาไฟอุนเซนไว้ถึง2ครั้งครั้งหนึ่งในปี 1792 การปะทุทำให้เกิดสึนามิขนาดยักษ์หรือเมกะสึนามิฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง 15,000 คนและอีกครั้งในปี 1991 ที่กระแสไพโรคลาสติกหรือคลื่นก๊าซร้อนไหลบ่าด้วยความเร็วเกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกลืนกินชีวิตของนักภูเขาไฟวิทยาชื่อดังระดับโลกอย่างครอบครัวคราฟคือมอริสและคาเทียคราฟไปพร้อมกับชาวบ้านอีกหลาย10ชีวิตและเมื่อพูดถึงภูเขาไฟจะขาดสัญลักษณ์แห่งจิตวิญญาณของญี่ปุ่นไปไม่ได้นั่นคือภูเขาไฟฟูจิภูเขาที่ดูสงบนิ่งและสวยงามราวกับภาพวาดนี้จริงๆแล้วก็คือยักษ์หลับที่ซ่อนพลังทำลายล้างมหาศาลฟูจิซังสงบนิ่งมานานกว่า300ปีนับตั้งแต่การปะทุครั้งใหญ่ในยุคโฮเอะเมื่อปี 1707 ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่ามันคือระเบิดเวลาที่อาจตื่นขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้หากฟูจิปะทุขึ้นในวันนี้ผลกระทบจะรุนแรงกว่าในอดีตมหาศาลเพราะเท่าภูเขาไฟเพียงเล็กน้อยสามารถทำให้ระบบขนส่งและเศรษฐกิจในกรุงโตเกียวเป็นอัมพาตได้ทันทีเพื่อรับมือกับอนาคตที่คาดเดาไม่ได้รัฐบาลญี่ปุ่นได้ปรับปรุงแผนที่ภัยพิบัติฉบับใหม่ในปี 2021 ซึ่งมีการขยายวงความเสียหายจากลาวาไหลและกระแสไพโรคลาสติกให้กว้างขึ้นกว่าเดิมมากและเปลี่ยนหลักการอพยพจากเดิมที่เน้นใช้รถยนต์มาเป็นการแนะนำให้อพยพด้วยการเดินเท้าเพื่อป้องกันปัญหารถติดแน่นิ่งบนถนนซึ่งเป็นบทเรียนราคาแพงจากเหตุการณ์สึนามิในปี 2011นอกจากภัยพิบัติทางธรรมชาติแล้วฟูจิซังยังเผชิญกับภัยคุกคามจากมนุษย์ในรูปแบบที่เรียกว่าแม่น้ำสีขาวซึ่งไม่ได้หมายถึงหิมะแต่หมายถึงขยะและกระดาษชำระที่นักท่องเที่ยวทิ้งไว้จนกลายเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ขัดแย้งกับความศักดิ์สิทธิ์ของภูเขาเพื่อที่จะอยู่ร่วมกับยักษ์ใหญ่เหล่านี้ได้อย่างปลอดภัยยิ่งขึ้นญี่ปุ่นไม่เคยหยุดที่จะพัฒนานวัตกรรม
ล่าสุดองค์กรสำรวจอวกาศญี่ปุ่นหรือ JAXA ได้นำเทคโนโลยีอวกาศเข้ามาช่วยเสริมทัพด้วยดาวเทียม ROSS-4 หรือไดอิจิ 4 ดาวเทียมดวงนี้ติดตั้งระบบเรดาร์ที่สามารถส่องทะลุเมฆและควันเพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงของพื้นผิวโลกได้ละเอียดถึงระดับเซนติเมตรช่วยตรวจจับสัญญาณการบวมของภูเขาไฟซึ่งเป็นการคาดการณ์การปะทุได้รวดเร็วยิ่งขึ้นข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งเข้าสู่ระบบ J Alert เพื่อแจ้งเตือนประชาชนผ่านโทรศัพท์มือถือภายในเวลาไม่กี่วินาทีเรื่องราวของคนญี่ปุ่นกับภูเขาไฟสอนให้เรารู้ความจริงข้อหนึ่งครับว่ามนุษย์เราไม่อาจเอาชนะธรรมชาติได้และความเสี่ยงเป็นศูนย์นั้นไม่มีอยู่จริงไม่ว่าเราจะมีกำแพงคอนกรีตที่หนาแค่ไหนหรือดาวเทียมที่ล้ำสมัยเพียงใดสิ่งสำคัญที่สุดคือการยอมรับความจริงการเคารพในพลังของธรรมชาติและเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความไม่แน่นอนนั้นการผสมผสานระหว่างภูมิปัญญาท้องถิ่นความเชื่อเรื่องเทพเจ้าและเทคโนโลยีล้ำสมัยจากอวกาศแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของญี่ปุ่นที่จะไม่ยอมจำนนแต่เลือกที่จะปรับตัวและเตรียมพร้อมรับมืออย่างดีที่สุดนั่นเองครับ